ร์จได้ปะชาร์จที่ชาร์จที่โต๊ะเราอ่ะGood afternoon once again. กล่าวสวัสดีครั้งครับช่วงบ่าย At the beginning, we were planning that this presentation will be a little bit different, but as just after my presentation is also a presentation about the dude. ครับต่อไปนี้ก็จะเป็นการพรีเซนต์ที่ไม่ค่อยหนักหนาเหมือนเมื่อกี้นะครับก็จะเป็นเรื่องของการใช้ The Dude Workshop นะครับ I will not focus too much about technical stuff, and I'm not focused too much on practical stuff. I will just make a brief presentation. What is done, what we are doing now, what we will do in the future. ครับก็การพรีเซนต์ครั้งนี้นะครับไม่ได้ลงทางเทคนิคอะไรมากนะครับหรือว่าฟิวเจอร์ต่างๆแต่สิ่งที่อยากจะให้รู้คือว่าตอนนี้ The Dude มีความสามารถอะไรบ้างและต่อไปจะทำอะไรนะครับประมาณนี้ในขณะการพรีเซนต์นะครับ Does anybody of you use the Dude? มีห้องนี้มีใครใช้ The Dude บ้างเขายกมือขึ้นนี่ครับ The Dude มีศัพท์ Or at least you are more than MikroTik router as users here. ก็ยังไม่เยอะเท่ากับคนที่ใช้อุปกรณ์ MikroTik นะครับโอเค So if you are using Dude, then I think that you already know that we are starting developing it again and fixing all the issues. นะครับก็ตัวนี้นะครับก็จะเป็นทูที่ใช้ในการจัดการมอนิเตอร์นะครับก็เดี๋ยวทางนี้จะมีการเกมให้เล่นนะครับเกี่ยวกับ The Dude นะครับ And we are already adding new features. แล้วเขาได้เพิ่มฟีเจอร์ใหม่ๆใน The Dude นะครับลงไป And there will be much more to come in the near future. แล้วก็จะมีฟังก์ชันใหม่ๆมากขึ้นเรื่อยๆนะครับในอนาคตอันใกล้นี้ So what is the Dude? นะครับ Dude คืออะไร It is one of the most powerful free network monitors. เป็นซอฟต์แวร์ตัวหนึ่งที่ถือว่าเป็นซอฟต์แวร์หนึ่งในทูที่ใช้ในการอุปกรณ์ที่ใช้ในการดูแลเน็ตเวิร์กนะครับที่ได้รับความนิยมตัวหนึ่งนะครับ The main idea is that it is free. และที่สำคัญคือฟรีนะครับ MikroTik ทำตัวนี้ให้ฟรีนะครับ Okay, maybe previously it was more free than it's now, but it's still free. You don't need to pay anything except you want to run it on router board or in router OS. But do the packages itself, it is free for use. ครับก็ตัวดูตัวนี้หลักๆแล้วนะครับถ้าปกติเนี่ยคุณสามารถใช้กับอะไรก็ได้ไม่จำเป็นต้อง MikroTik แต่ถ้าคุณซื้อเราเตอร์บอร์ดนะครับตัว MikroTik ได้พัฒนาดูไว้ในตัวเราเตอร์บอร์ดด้วยนะครับเป็นแพ็กเกจหนึ่งนะครับ It is very customizable. You can change setup almost anything you can imagine. นะครับคุณสามารถเอาดูดเนี่ยไปเปลี่ยนแปลงคัสตอมไมซ์จะจัดการตามที่งานของคุณได้อย่างละเอียดนะฮะตามที่คุณต้องการได้อย่างสุดยอดจริงๆครับ And then it has bunch of unrevealed functions that sometimes even we in MikroTik support are very surprised when some users send his diagram or send his setup and shows his setup how it works. โอเคบางครั้งทางสเกสนะครับเขาก็ตกใจเหมือนกันว่าเฮ้ยยูเซอร์บางคนเนี่ยใช้เดอะดูดเนี่ยโชว์แมปให้เขาดูเวลาแก้ปัญหาเนี่ยเขาบอกโอ้โหเก่งกว่าทางทีมด้วยซ้ำบางทีเห็นภาพที่เวลาคุณส่งปัญหาให้เขาใช่ไหมครับอาจจะมีรูปดูดนะครับบอกว่าเขาประทับใจกับหลายๆยูเซอร์ที่เอาดูดไปใช้นะครับที่เขาคาดไม่ถึงนะครับ As in MikroTik, we have few of dudes by ourselves, but
they don't have too much device, like maybe 400, maybe 300, something like that. But clients sometimes send to us diagrams with like 10,000 devices or something like that. โอเคนะครับบางครั้งนะครับยูเซอร์ก็ส่งรายละเอียดมาอย่างละเอียดยิบกลัวไม่ได้แก้ปัญหาให้นะเป็นหลักเป็นพันหรือ 2,000 device อยู่ใน Dude นึกออกไหมฮะนะฮะ So that's why that was also one of the reasons why we are back to do development. แล้วจากนั้นเสร็จเราก็เลยคิดว่าควรที่จะเอา Dude กลับมาอีกครั้งหนึ่งเมื่อยูเซอร์ใช้เยอะนะครับตอนแรก Dude หายไปช่วงหนึ่งนะครับตอนนี้เพิ่งกลับมาครับ As people were asking us on different ways to start the development, they were like signing petitions, they were writing emails to us by request to provide the code and so on and so on. So now we are making the Dude again. ครับก็คือจากที่มีคำถามเกี่ยวกับว่า when why เมื่อไหร่จะสร้างเมื่อไหร่จะใช้ได้อีกทีนึงอะไรอย่างเงี้ยนะครับเขาเลยตัดสินใจเอา Dude กลับมาให้เราใช้อีกครั้งหนึ่งนะครับ Short information about Dude history, the Dude development. So the first version of the Dude was released in 2006. It is almost 10 years ago. นี่คือตัวแรกนะครับตอน 2006 10 ปีที่ผ่านมาครับ And then we gradually added new features to the Dude, and at some point we stopped the development of it. ก็ปรับชุดเบต้ามาปีนะครับตัวนี้นะครับเป็น 4,000 รุ่น 4.0 เบต้า 3 นะครับอันนี้คือ latest version ที่มีนะครับหรือเวอร์ชันล่าสุดนะครับ And now we are back and working on the Dude very, very much. ตอนนี้เราก็ทำงานค่อนข้างดูแลให้ The Dude เนี่ยทำงานคือให้เวลากับ The Dude มากขึ้นเพื่อจะได้โปรดักต์ที่ดีขึ้นกับเรานะซอฟต์แวร์ที่ดีขึ้นกับเราให้เรานะครับ The main difference for the Dude will be explained in the next few slides. And one of the most important changes for the Dude is that it is now as a package of RouterOS. ครับที่สำคัญที่สุดคือที่มีการเปลี่ยนแปลงมากที่สุดคือว่า The Dude เนี่ยเมื่อก่อนต้องลงบนเครื่อง PC หรือเครื่องที่เป็นเซิร์ฟเวอร์วันนี้เนี่ยเขาเอา The Dude ทำเป็นแพ็กเกจแล้วให้ลงบนตัว RouterOS ได้เลยนะครับ Because for us it is much easier to control the Dude itself when it's part of RouterOS, not like a separate package for Windows or separate program for Windows. นะเขาก็เลยคิดว่าการที่เราจะต้องเอาไว้ที่นี่เพราะว่ามันจะสะดวกกับเราไม่ต้องไปใช้โปรแกรมพวก Windows หรือเครื่อง PC อะไรนะครับก็สามารถที่จะเข้าไปจัดการ The Dude ได้ในอุปกรณ์ของ MikroTik เองนะครับ It maybe puts some drawbacks for those people who are using the Dude on the Windows devices, the Dude server, but for us it is much more easier to implement new feature and control how Dude is working on the device. ครับก็อย่างที่เรียนให้ทราบครับว่าทางทีมงานเนี่ยก็ไม่ได้ไปดูทาง Windows มากนะครับแต่สิ่งที่เขาเน้นก็คือว่าเขาพยายามจะเอาฟีเจอร์ต่างๆใหม่ๆนะครับให้ไว้ในตัว RouterOS มากกว่านะครับอันนี้คือจะแบ่งเป็น2ฝั่งนะครับลองดูครับ So the main Dude changes for server client. First of all, the server can be installed on MikroTik RouterOS devices. นะครับอันดับแรกนะครับ The Dude เวอร์ชัน 6 ที่เปลี่ยนแปลงนะครับก็คือว่าสามารถเอามาใช้บนตัวอุปกรณ์ของฝั่งที่เป็นเซิร์ฟเวอร์ได้นะครับ You can install server on all CCR devices. ตัวแรกก็คือกลุ่มของ Family ที่เป็น Product Line ที่เป็น CCR ทั้งหมดนะครับสามารถลง The Dude ได้เซิร์ฟเวอร์นะครับ 9 cores, 16 cores, 36 cores, 72 cores. แล้วก็ตัวพวก Cloud นะครับ TSR แล้วก็ X86 ครับ But if you install the Dude on Cloud Core router, be aware of the space of the disk. Space of the disk is important. Space of the disk where the Dude is installed. Space of the disk. โอเคแล้วก็สิ่งหนึ่งที่เราต้องแคร์มากก็คือขนาดของพื้นที่ที่ลงครับเพราะมันต้องใช้สเปซต้องใช้พื้นที่มากๆนะครับนั่นคือสิ่งที่เขาคำนวณว่าต้องมีพื้นที่เหลือสำหรับที่คุณจะใช้ The Dude นะครับ Consider if you are using microSD slot, for example, as an external drive. Test the speed before you are going into the production with the 10,000 devices. ครับก็ยกตัวอย่างเช่นถ้าคุณเอา micro USB เสียบเข้าไปใช่ไหมในการทำงานมันก็asset timeมันช้านะครับมันก็จะทำให้อุปกรณ์นั้นน่ะหรือว่าการมอนิเตอร์เนี่ยลำบากขึ้นช้าลงนั่นเองนะครับ And as well consider the space as if you install the Dude on like 100 megabits NAND and you will have 1,000 devices with logs, notification and so on. Sooner or later you will run
out of disk on the device. นั่นนะฮะก็คือว่าเขาจึงค่อนข้างระวังเรื่องของเวลาเราเวลาเราใช้ The Dude นะครับให้เราดูสเปซดีๆว่าอุปกรณ์ device ที่เรามอนิเตอร์เนี่ยมันมีเยอะขนาดไหนนะครับก็จะคำนวณได้จากสเปซตรงนั้นนะครับว่าควรจะใช้เท่าไหร่ The Dude server can also be installed on CHR cloud-hosted router and x86 devices. ครับแล้วก็นอกจากถ้าคุณไม่ได้ใช้พวก CCR กลุ่มนี้นะครับคุณก็ไปใช้กลุ่มที่เป็นพวก cloud ตัว CSR หรือตัว x86 ก็ได้ครับ And I think in cloud-hosted router it might even come with the Dude package pre-installed by default. So once you install cloud-hosted router, I think the Dude is already installed on your device. ก็ตั้งแต่ตอน CSR มาตัว Dude ก็เป็นตัวที่ได้แนะนำให้ใช้นะครับแนะนำนิดนึงครับ x86 คือตัว32บิตนะครับแต่ส่วนถ้าเป็น CSR นี่คือรันที่64บิตนะครับ And then in recent versions we added support for router board 3011. You also can install Dude server on it. แล้วก็เขาก็เริ่มใช้ตัวนี้มาเป็นอุปกรณ์ประมาณ1,000 กว่าตัวแล้วนะครับถ้าคุณอาจจะลองเริ่มใช้ตัวนี้ดูนะครับ At the moment, it is a hard question for us whether we'll add support for the Dude server on MIPS Bell-like hub devices. At the moment, the answer is no. For the future, we'll see. ครับก็มีคนถามหลายๆคนนะครับว่าจะซัพพอร์ตพวกตระกูลที่เป็น MIPS อยู่หรือเปล่านะครับเขาบอกว่าตอนนี้ก็ยังไม่ซัพพอร์ตนะครับในเรื่องของ MIPS นะครับตระกูลที่เป็นบอร์ดทั่วๆไปนะครับ The main changes for the Dude client is that it runs on Windows as it was running before. ครับอันนี้ก็ถ้าเป็นของฝั่ง client ในการ monitoring นะครับก็คือเราสามารถลงบน Windows ได้ใช่ไหมครับดาวน์โหลดจากเว็บไซต์มานะครับ As well, you can run it on Linux or on MacOS. I'm running it on my computer with Wine without any issues. It works fine on Mac. อันบน Macintosh ก็สามารถลงได้เช่นกันนะครับ With Wine. Y นะครับโปรแกรมซอฟต์แวร์ที่ convert นะครับให้มันใช้โปรแกรม Windows ได้พวก Y ครับ The same for Linux as well. โอเคหรือ ZOS ก็คือใช้ตัว emulate ต่างๆครับเพื่อลงตัวนี้ได้นั่นเองนะครับ At the moment, the client doesn't have web interface. นะครับก็จะมีพวกเว็บอินเทอร์เฟซให้นะครับต้องลงซอฟต์แวร์อย่างเดียวนะครับ Previously, you can open a web page of the Dude server and see the map. And currently, this feature is disabled for the moment. เมื่อก่อนเนี่ยเราสามารถยังเข้าเว็บได้ตอนนี้ไม่มีแล้วนะครับไปถึงโอเคก็คือถ้าใครเคยใช้ Dude มาก่อนใช่ไหมเราสามารถเข้าได้2โหมดโหมดแรกคือโหมดที่เป็น The Dude ตรงๆอีกโหมดหนึ่งคุณเข้าที่เว็บตอนนี้แบบเว็บเนี่ยไม่มีละถ้าเวอร์ชันนี้นะครับต้องเข้าแบบ The Dude client ตรงๆครับ And the client has English only version, so currently it doesn't support multi-language mode. ตอนนี้ก็ยังซัพพอร์ตแค่ภาษาอังกฤษภาษาเดียวนะครับภาษาอื่นยังไม่ซัพพอร์ตนะครับ The next change is that Dude now uses login and password from MikroTik router OS itself. ตัวนี้ก็มี policy ใหม่นะครับแต่ตัวของมันเองนะครับเป็น policy ที่คุณสามารถเลือกกำหนดได้ว่า user ของ Dude เนี่ยเป็นใครบ้างมีสิทธิ์อะไรบ้างเห็นไหมครับฟังก์ชันตัวนี้เพิ่มเข้ามาว่าเราสร้าง user นะครับว่าใครมีสิทธิ์ใช้ Dude บ้างนะครับ So you configure users in a system users menu, and you need to assign Dude a policy. This is a new group added in a recent version. You set the group Dude, and then if you have running Dude server, then these particular users belonging to this group can access your device. โอเคก็คือคุณสร้างกรุ๊ปขึ้นมากรุ๊ปมึงชื่อว่ากรุ๊ป The Dude ใช่ไหมครับก็จะไม่มีหน้าที่มอนิเตอร์อะไรอย่างเดียวอย่างก็เป็นต้นเขาก็จะไม่ยุ่งกับคอนฟิกนะครับนั่นคือตัวอย่างที่เขาแนะนำนะครับอยู่ที่นี่แล้วคุณก็สร้างกรุ๊ปขึ้นมานะครับ Dude server control currently is available only via console, but it is very very easy. วิธีใช้ง่ายมากนะครับก็พิมพ์คำว่า Dude print นะครับดูว่ามัน running หรือเปล่านะครับนี่คือคำสั่ง command line You can actually enable Dude by the command Dude set enabled yes or set enabled no. นะครับก็ถ้า Dude ถ้าตอบ yes ก็คือมีถ้าตอบ no มันก็คือ disable นั่นเองนะครับ And important thing that you can specify data directory where Dude stores all the data. So if you are running external disk, you need to specify this external disk path here in data directory. ตัวนี้จะเห็นว่า Data ของเขาเนี่ยเขาแยกเป็นโฟลเดอร์ขึ้นมาต่างหากไม่ได้อยู่ในฝั่ง config นะครับอยู่ในโฟลเดอร์สับที่ชื่อว่า Data Directory นะครับที่นี่นะครับ
คือ Data ของ The Dude ต้องใช้ Data ค่อนข้างเยอะเพราะต้องเก็บข้อมูลของ client ทุกไซต์นะครับ The next thing is that server port of the Dude now will be changed in 6.37 version, and it will be 802.91 port. ตอนนี้ The Dude Server Port ใช้เป็น 8291 นะครับสำหรับ Plain นะครับแล้วก็ Secure Port ก็ใช้ 8291 เช่นกัน And it's the same port as the Winbox port, and it will be used for both plain and secure mode of connection to the Dude. ก็คือเราก็ใช้พอร์ตเดียวกับพอร์ต Winbox ใช่ไหมครับ 8291 นะครับ But still, this is just like the main changes, but there are also other changes that are being fixed and added to the Dude. In the same time, also minor changes. For them, you need to follow on MikroTik router as changelog. ส่วนการควบคุมการเชนนะครับก็จะมี Major Change คือเปลี่ยนหลักตัวหลักแล้วก็เปลี่ยนแบบลองๆแล้วก็สุดท้ายก็คือเป็นอันสุดท้ายคืออะไรนะ Auto Change นะครับก็คือ Implement Feature ใหม่ๆนะครับ You can look for Dude topic in the changelog, and as well you can visit the forum. In MikroTik forum, we have a special thread for the Dude where people from MikroTik support are discussing the changes and new features that are added in recent versions. ครับก็เราสามารถติดตามเรื่องของการเปลี่ยนแปลงของ Dude ได้ที่ไหนนะครับที่แรกก็คือตัว Change Log ที่เราดูเวลาเราอัปเกรดมันจะมี Change Log ขึ้นมานะครับส่วนวิธีที่2นะครับคุณสามารถไปพูดคุยหรือไปแลกเปลี่ยนที่ฟอรัมของ The Dude Section นะครับในหน้าเว็บไซต์ของฟอรัมนะครับจะมีให้ As well there you can suggest new features that maybe you want to implement or where you want to implement. ครับแล้วก็นอกจากนั้นที่สำคัญนะครับทาง MikroTik เองก็รับฟังนะครับถ้าใครอยากจะได้ฟีเจอร์ใหม่ๆนะครับที่อยากได้นะครับและอยากใช้กับงานของเราให้เราโพสต์ไปที่นี่นะครับ request ไปนะครับที่ discussion แล้วเขาจะเอาเรื่องนี้ไปพิจารณาเผื่อว่าจะได้ฟังก์ชันที่คุณต้องการเพิ่มขึ้นได้ครับ Or if you are too shy or you don't want to register on our forum, you can just write to us to support@mikrotik.com privately, and we will consider this for the future release. ครับถ้ายังไงก็แล้วแต่นะครับเราสามารถส่งอีเมลโดยตรงไปที่ไหนครับ support@mikrotik นะครับ .com เข้าไปได้ตรงนั้นนะครับส่งคำถามไปได้ครับสำหรับลูกค้าที่ลงทะเบียนหรือไม่ลงทะเบียนก็ได้นะครับ The next thing was like a practical workshop, but I will take just some steps of it. ต่อไปนี้นะครับเราจะมาแสดงให้ดูนะครับว่าลักษณะการใช้ The Dude เนี่ยจะดูว่ามันทำงานได้อะไรได้บ้างนะครับ So first and the most simple part for those who have Dude, it's not so actual, but for those people who don't use Dude, maybe it will be actual. So how you can get the Dude and how you can install it. ตรงนี้นะครับก็คือที่เราสามารถเริ่มต้นได้นี่กรณีนี้เขาตอน CCR นะครับคุณก็เลือกเวอร์ชันอยู่ตรงนี้ครับ The Dude นะนี่เป็น current version นะครับDude server. So first of all, you need to go to MikroTik.com download page, and there is the Dude server. It is available for Tile. It is cloud core routers. It is available as well for x86, and it is available for ARM for 3011 boards. นะครับก็เวลาคุณลงนะครับกรุณานิดนึงนะครับสำหรับท่านที่ลงนะครับต้องดูว่า architecture มันตรงหรือเปล่าถ้าเป็น CCR คือตัวนี้นะครับ TTI นะฮะถ้าเป็นตัวอื่นก็ต้องเลือกให้ถูกต้องว่ามีตัวไหนนะครับ So you download the package and just drag into your files. Even you don't need to get the file list. You access the router by Winbox and drop the package inside. จากนั้นเสร็จก็ที่ดาวน์โหลดมาใช่ไหมครับคุณก็ลากใส่เข้าไปในตัว Winbox เลยนะครับลากเข้าไปนะครับ You run system reboot and you have the Dude. You just need to go to console and enable it. นะก็จัดการใส่เข้าไปแล้วจากนั้นก็รีบูตนะครับมันก็จะเข้ามาอยู่ในนี้ครับ As I'm wanting to show the Dude workshop on CHR, as well you can install it on cloud hosted router. แต่ในกรณีที่ไม่ใช่ CCR ถ้าคุณใช้เป็น CHR ใช่ไหมครับตัว CHR เนี่ยเขาใส่ The Dude package ไว้ให้เรียบร้อยแล้วตั้งแต่ default นะครับ And I can run the Dude on my laptop directly, just from my laptop, monitor the network that I need. ก็เราสามารถที่จะเข้าไปใช้ได้ direct เลยโดยตรงนะครับเพราะว่าเขาลงให้เรียบร้อยนะครับ And you can install the Dude server on any virtual environment. As well, you can install them on cloud service on Amazon. นี่ก็คือตัวอย่างของ virtualize ทุกตัวนะฮะที่สามารถเอาตัว CSR ไปลงได้นะครับที่เขาเน้นก็คือเว็บไซต์เว็บเซอร์วิสก็คือ Amazon นั่นเอง
here is just the window of cloud-hosted router on a VirtualBox. For personal computer, or especially for the MacOS, the VirtualBox is one of the most easiest and user-friendly applications that you can use for virtual environment. ครับตัวนี้เขาก็แนะนำว่าถ้าคุณใช้พวกตระกูลที่เป็น VirtualBox นะครับก็สามารถนำไปใช้ได้เพราะว่าเขาว่ามันง่ายและสะดวกที่สุดตัวหนึ่งนะครับสามารถใช้ได้เช่นกันที่จะเอาตัว CHR ไปลง And remember that I told you about the 60 days trial for CHR, so you can like run the Dude server on your cloud-hosted router for 60 days without purchasing the license. กรณีที่ถ้าคุณต้องการทดลองนะครับเขาให้ trial ทั้งหมด60วันนะครับซึ่งก็เยอะนะครับ60วันในการทดสอบระบบนะครับที่ใช้ CHR And as we already talked about the things to consider, first of all, the disk space. The next, the regular backups, especially as Dude currently is in like a very active phase of development. It is good to have a backup in case something will go wrong. โอเคนะครับข้อที่ควรระวังถ้าคุณใช้ลองทดสอบ The Dude นะครับเขาแนะนำว่าอันดับแรกต้องดูพื้นที่ในเราเตอร์บอร์ดของคุณพอหรือเปล่าและที่สำคัญก็คือเรื่องของการแบ็กอัพอย่างต่อเนื่องเพราะว่าข้อมูลมันก็สำคัญนะครับอย่างอื่นทำได้แต่ข้อมูลสำคัญเขาแนะนำว่าถ้าจะทดสอบแล้วก็แต่ควรจะแบ็กอัพให้มันต่อเนื่องเป็น regular ก็คือทำเป็นประจำนะครับจะทดสอบอะไรครับ Especially if you are helping us with RC versions, with the testing with RC versions, sometimes there might be some issues, so better keep regular backups of your Dude database. โดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนที่เปลี่ยนเวอร์ชันไปเวอร์ชันมาบางทีไม่ทำงานเราก็แบ็กอัพเข้ามาก่อนนะครับมันจะช่วยได้ครับ And as well, we suggest to use secure mode as much as possible. Just avoid things when somebody will sniff the traffic and get password to some of your routers. So just make sure to use secure mode all the time. ก็แนะนำอีกข้อสุดท้ายนะครับถ้าคุณใช้ The Dude เนี่ยพยายามให้มันปลอดภัยนะครับให้เข้าทางที่เป็น secure access นะครับอย่าให้ใครเข้ามาเจาะของคุณได้ง่ายๆคือตั้งพาสเวิร์ดอะไรนะใส่ secure ให้เรียบร้อยนะครับ So in short, what you can do with the Dude, I will explain by words. So when you install the Dude on your cloud-hosted router, cloud-hosted router comes with the image disk size, and usually it could be like 100 megabits or 200 megabits. เดี๋ยวตอนนี้จะโชว์ในลักษณะของการทำตามนี้นะครับ connect แล้วก็ secure password แล้วก็ change port ตรงนี้ไปทั้งหมดนี้ When you install the Dude server on cloud-hosted router, you have an image which you use to install cloud-hosted router, and usually image is like 100 megabits or 200 megabits. ไฟล์ที่ใช้ install นะครับประมาณ100 เมกนะฮะหรือประมาณ100 megabyte right Yes. So before the installation, increase the disk size. ตอนเริ่มที่ติดตั้งนะครับเราโหลดมาต้องมีเนื้อที่เหลือไว้นะครับประมาณที่บอกนะครับประมาณ100 กว่าเมกนะครับ So it will be right from the start. You will have bigger disk space. แล้วจากนั้นเสร็จพอคุณแตกไฟล์ขึ้นมาไฟล์จาก100 เมกที่คุณโหลดมามันจะขยายขึ้นนะครับเหมือนกับซิปมานะครับพอเขาแตกไฟล์ลงปุ๊บมันจะขยายขึ้นนั่นเองนะครับ And of course, you need to consider. You might consider changing port if you are using the Dude on public networks, and set access list control and restrict IP addresses that are able to access your device. จากนั้นเสร็จก็เซตจะเป็นเรื่องของพอร์ตเปลี่ยนพอร์ตต่างๆนะครับให้ปลอดภัยขึ้น Then you just add routers. You may add them manually. You may run discovery. Discovery is a feature of Dude. When you first install it, you will see the window of discovery. ครับพอคุณ install เสร็จตั้งเรียบร้อยได้ทุกอย่างใช่ไหมครับอันดับแรกเลยเนี่ยเราก็จะใช้ฟังก์ชันของการ add router ซึ่ง add router เนี่ยคุณสามารถใช้ discovery นะครับมันก็จะค้นหาอุปกรณ์ทั้งหมดให้นะครับ You can dig the networks like you can just check one subnet or one network near you. You can specify also certain networks, and the Dude will scan certain networks ahead from you and add all the devices to the map. วิธีการสแกนเนี่ยของ MikroTik ของ The Dude นะครับก็สามารถที่สแกนอุปกรณ์รอบตัวเราเตอร์หรือคุณจะเลือกสโคปไปที่ไหนก็ได้นะครับตามที่คุณต้องการนะครับอาจจะเป็นเน็ตเวิร์กทั้งวงอาจจะเป็นกรุ๊ปไหนกรุ๊ปได้นะครับแล้วแต่ที่เราจะสนใจนะครับเราจะไปดูมันนะครับ
Uh, Once you add the device, you can start configuring it. And first, and one of the most important things is notifications. สิ่งหนึ่งก็คือว่าหลังจากที่คุณได้อุปกรณ์เรียบร้อยนะครับไปลองเล่นกับมันดูนะครับแต่สิ่งที่เขาอยากเน้นว่ามีความสำคัญมากอันหนึ่งก็คือเรื่องของการเซต notification คือการแจ้งเตือนนะครับเซตอัพตัวการแจ้งเตือนจะแจ้งเตือนแบบไหนนะครับ SMS หรืออีเมลก็ได้ครับ For example, in our office, we had previously siren alarm when some of the most important routers were going down. ยกตัวอย่างเช่นสมมุติถ้าในจุดๆหนึ่งบริเวณนั้นนะครับแล้วก็มีอุปกรณ์เราเตอร์ตัวหนึ่งมันดาวคือมันล่มนะครับจะให้ทำยังไง But you see, when nobody is in office, then nobody will hear that alarm. ปกติเนี่ยก็ไม่มีใครที่จะต้องอยู่ตรงห้องนั้นเสมอใช่ไหมครับ So you can set up notification like sending emails, like sending specific commands, sending SMS to your mobile phone. ครับแล้วก็ให้สั่งถ้าเกิดเหตุอาการนี้ขึ้นมานะครับก็ให้ส่งเมสเสจหรือส่งอีเมลมาบอกเราในจุดที่เกิดเหตุเช่นมันดาวไปนะครับให้มันส่งมาหาเราเนี่ยใช้ดาดูดในการส่งนะครับ This notification like very extensive options that you can configure. ตัว notification ของ The Dude นะครับมีฟังก์ชันให้คุณเลือกเยอะมากในรายละเอียดนะครับว่าจะให้ส่งอะไรบ้างนะครับคุณสามารถเลือกได้เหตุการณ์อะไรนะครับ And then there are probes like the probes that are checking some service on your router. อาจจะเช็ค routing นะฮะเส้นทางต่างๆได้ครับ There are like some basic probes like ping, SSH, telnet, HTTP. อาจจะใช้พวก command พวก ping ต่างๆนะครับในการเช็คค่า response กลับมานะครับ And there is an option to configure your custom probes. หรือจะ probe ดูอุปกรณ์รอบข้างก็คือสามารถสั่งเก็บข้อมูลต่างๆมาได้ทั้งหมดนั่นเองนะครับจากตัว The Dude นะครับเราสามารถรีโมทเข้าไปแล้วสั่งการแล้วดึงค่าต่างๆกลับมาได้แล้วทำ notification ได้ครับ You can check specific port. You can check specific port with some command. You can run SNMP and compare some values. เราสามารถที่จะเอา The Dude เนี่ยไปต่อยอดในการเปรียบเทียบค่าต่างๆดึง get ข้อ information ต่างๆมาได้นะครับเพื่อจะช่วยในการวิเคราะห์นั่นเองนะครับ And for SNMP, for example, if you have a router on alternative power, you can set up notification when, for example, power reported by SNMP is below specific value. Then you send an SMS or send some information to the person who is responsible that you need to pay attention to it. ยกตัวอย่างเช่นนะครับเขาบอกว่ากรณีเราจะมอนิเตอร์ power ของอุปกรณ์เราเตอร์บางตัวเนี่ยเราก็สามารถ probe จาก SNMP นะครับเข้าไปแล้วดึงค่าออกมาแล้วก็ส่งแล้วแต่เราครับเพราะเราสามารถที่ใช้ The Dude ในการมอนิเตอร์ตามมาตรฐานของตัว SNMP ได้นั่นเองครับ Then besides the probes, you can set up the devices in the way you like. You can put maps, you can put Google Maps, you can put different maps on the back and add all of your devices that you want to monitor there. นอกจากนี้นะครับ The Dude เองเนี่ยเราสามารถที่จะใส่แมปหรือแผนที่ของอุปกรณ์ที่เราไปติดตั้งนะครับให้เป็นแบ็กกราวด์เพื่อจะรู้ว่าอุปกรณ์นั้นอยู่ตรงไหนนะครับได้นะครับแล้วก็แสดงสเตตัสต่างๆออกมาเป็นภาพ An important thing that you can upgrade your devices from the Dude right away, and even you can upgrade them in a specific sequence, not like you will run to upgrade them all, and then first link will go down and all other routers won't be reachable. You can set up the groups and upgrade them in a chain. โอเคครับนอกจากนั้นนะครับฟังก์ชันหนึ่งที่ The Dude ทำได้คือการอัปเกรดเฟิร์มแวร์อัปเกรดตัวอุปกรณ์นะครับแพ็กเกจต่างๆได้โดยไม่จำเป็นต้องอัปเกรดทั้งหมดอัปเกรดเป็นบางเครื่องก็ได้หรือบางโซนก็ได้หรือบางส่วนก็ได้แล้วเราตั้งเงื่อนไขในการอัปเกรดครับ Then besides those main features that are usually visible and available, you can set up and configure some small tricks that can be useful for some specific setups. อย่างกรณีนี้นะครับก็เขาบอกว่าสามารถที่จะกำหนดให้มันลงลึกได้โดยลักษณะของการที่เราเห็นนะครับอย่างเช่น OID ตรงเนี้ยนะครับเนี่ย more specify นะครับเข้าไปข้างในอย่างเงี้ยคือ router version ทั้งหมดนะครับ For example, first thing that for me is very like useful that I want to see what is current router's version of the device. So on the description, I just add this command. Router's version. This is just description, and then I add SNMP OID, which the Dude is checking by SNMP and outputs
on my device description that router's version name. ครับตัวนี้คือตัวอย่างของการใช้นะครับก็คือว่าเราเข้าไปเหมือนกับเข้าไปลักษณะของ SNP นะครับท่องไปใน tree นะครับก็ตำแหน่งนี้คือตัว description ของ router OS ว่าเวอร์ชันอะไรนั่นเองนะครับ Then I can integrate router as command, like as you see here, router as command. I can run a regular router as command from console. ครับตัวอย่างนี้คือการสั่ง command นะครับเห็นไหมครับว่าเขาสามารถใส่คำว่า router command นะครับแล้วสั่งเนี่ยลงไปที่อินเทอร์เฟซของอุปกรณ์ได้นะครับ Like for example, if I have hub IC, I can print 2.4 gigahertz active clients and 5 gigahertz active clients. So I print the count only of the specific interface, and this information is being added to my map with a description. ตัวอย่างนี้ก็คือเราสามารถ count only เฉพาะอินเทอร์เฟซสมมติ wireless LAN 1เป็น 2.4 เราก็จะได้จำนวนคนหรือว่าลูกค้าที่มาเกาะตัว 2.4 เราทั้งหมดนั่นเองว่ามีทั้งหมดกี่คนนะครับตรง count only นะครับ Or if I want to see the uptime, I use as well router as command with the get and put that information on my map. อย่างตัวอย่างนี้นะครับเขาต้องการรู้ว่าเราเตอร์เราเปิดมากี่ชั่วโมงนะครับ up time เราก็สามารถส่งคอมมานด์เนี่ยไปที่เราเตอร์เพื่อดึงค่าของจำนวน up time ทั้งหมดมาว่าเปิดแล้วกี่ชั่วโมงได้นะครับ So there are many commands and many features that you can use for monitoring and that can help you by controlling your network more efficiently. You just need to keep digging and you will find the useful thing for you. ครับอันนี้คือตัวอย่างนะครับที่เป็นการใช้แต่คุณสามารถสั่งได้มากกว่านี้นะครับอาจจะมีคอมมานด์ใหม่ๆที่คุณสามารถเอามาเพิ่มได้แต่นี่คือตัวอย่างของการนำไปใช้ให้ดูว่าเฮ้ยเราสามารถดึงค่าต่างๆได้นะครับผ่าน The Dude ได้อย่างเงี้ยครับเช่นจำนวน user 2.4 ไม่เท่าไหร่จำนวน user ที่เป็น5 GHz เท่าไหร่แล้วก็เราเตอร์เปิดมากี่ชั่วโมงแล้วมันก็แสดงใน The Dude นะครับที่ภาพที่เราเห็นโลโก้นะครับด้านซ้ายที่เราสามารถมองเห็นได้ว่ามีค่าอะไรบ้าง So the future of the Dude. อันนี้คืออนาคตต่อไปที่จะทำนะครับ So besides all those fixes that we are now adding for our Dude, there will be more features to come very soon. ตัวนี้แหละครับที่เราจะทำต่อไปอนาคตที่เราเห็นนะครับ First, we plan to make Capsman integration. นะครับอันดับแรกนะครับก็ทำ provision นะครับprovision ให้เรานะครับ So you can control your access point more efficiently from the Dude, put them on the map, and do necessary action if required. นะครับแล้วเราถ้าใครเคยใช้ provision ก็คือว่าเราติดตั้ง prepare ไว้ก่อนใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเสร็จเมื่อถึงปุ๊บมันก็จะ implement ได้เลยเหมือนที่ผมทำบนสไลด์ก่อนหน้านั้นนะครับ We consider about adding provisioning or control of your devices from the Dude. แล้วคุณสามารถรวมไปทำงานเกี่ยวกับที่ integrate กับ The Dude ได้นะครับ And as well, we will consider web access, application, and different features. นะครับแล้วก็อนาคตอาจจะกลับมาทำเปิดให้ asset ทางเว็บ asset เข้าไปได้นะครับหรือบนแอปพลิเคชันนะฮะได้เช่นกัน So that's why if you just have some good feature in mind that is not there or that we are not aware of, you are welcome to send it to us to support@mikrotik.com. อันนี้สำคัญมากนะครับถ้าพวกเราคนไทยนะครับถ้าอยากได้ฟังก์ชันอะไรใหม่ๆฟีเจอร์ใหม่ๆนะครับเขียนตรงไปตรงนี้เลยครับให้เยอะๆเลยครับเดี๋ยวอาจจะได้ฟีเจอร์นั้นออกมาครับช่วยกันเขียนครับอยากได้อะไรเขียนไว้ครับ And if you have any issue with the Dude, don't be shy, write to support@mikrotik.com. If you don't know English language, you can also write in your language. We will use Google Translate and reply to you. ถ้าไม่มั่นใจเรื่องภาษาในการใช้ใช่ไหมครับเขาแนะนำให้ใช้ Google Translate ก็ได้นะครับพอจะเดาได้ว่ามันเกิดอะไรไม่ต้องเกรงใจนะครับโพสต์ไปก่อนว่าคุณอยากได้อะไรก็ใช้ Google Translate ในการช่วยในการแปลให้คุณนะครับเขาโอเคกับมัน So thank you very much. ก็ขอบคุณมากครับ That was all for my presentation. If you have any question about the Dude, so you can come to the desk. And now we'll have second presentation about the Dude. Okay. From Thai MikroTik. Okay. Oh, yeah. ถ้ามีใครมีคำถามนะครับอยากถามนะครับก็สามารถไปถามสเกสได้ที่ด้านหน้านะครับเดี๋ยวพรีเซนต์ท่านต่อไปเชิญเลยนะครับของไทยMikroTikป่ะครับผมไม่แน่ใจใครครับโอเคอ๋อเห็นMikroTikไทยไทยMikroTikไทยนะครับเชิญครับMikroTikไทย This is my team